สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับบเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคลิปนี้นะจ๊ะเป็นการรีแคป EP 6ของ My Romance Scammer จ้าถูกรักจริงต้องจ้าหลังแต่งจ้ารักจริงหลังแต่งรักจริงไหมอืมรักจริหลังงไหมแต่งรักพี่โอจริงรักจริงหมายถึงเราไม่รักเราจริงหรืออะไรหมายหมายถึงแฟนช่องอะรักเราจริงไหมถ้ารักเราจริอะไรเรางก็พี่จริงก็อย่าลืมสนับสนุนนะสแกคะนตรงนี้ คือเข้าเก่งมาขอบคุณนะเก่คะกงมากับกการรักจริงของเราพวกคุณนะคะ เราเรียนรู้มาจากพี่ทีมแล้วก็พี่จริงใจอะไรนะมาพี่ยู กจริงใจมาก จริงใจ จ I love ริง you ๆมาจริงใช่เอาจริงๆคือวันนี้เราก็จะเห็นว่าแล้วสองสป้าเป็นแกมเมอร์ใครอ่ะอ่ะป้านี่เหรอหรือเดี๋ยวนะพี่เต่ากับพี่ปอนใครอายุเยอะกว่ากันพี่ปอนสิเธอต้องพี่ปถามดีกว่าอนเยอะกว่าพี่เต๋าไม่น่าจะอายุต้องคิดเลเท่าลุงยพี่เต๋าน่าจะอายุเท่าลุงโอ้โหโอ้โหแล้วพี่เต่าเลยเป็นป้าแล้วอะตายแล้วพี่ปอนก็นี่ไงลุงยังเป็นลุงแล้วเลยเห็นปะอย่างน้อยก็ยังอยู่ในวงการอ่ะ หมายถึงพี่ปอนเหรอหมายถึงใครก็ได้ที่อายุขนาดนี้แล้วฉันอยู่ชีก็เหย่อฉันก็งงว่าชีเหย่อทำไมวะ อืเอมองง ก็คือยังอยู่ในวงการได้ไงหมายถึงอ๋ออายุขนาดนี้แล้วเงี้ยมาถึงพี่ปอนหมายถึงพี่เต๋า อ๋ออ่ะอ๋ออายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะเห็นไหมสรุปเราก็คือก็เห็นว่าคู่ยูกับน็อตก็คืออืมจบเพื่อเริ่มใช่ไหมใช่จบทุกสิ่งเพื่อเริ่มใหม่ อันนี้คือเคลียร์แล้วจบเลยไหมแบบไม่น่าจะมีประเด็นอะไรอีกแล้วปะก็มีประเด็ก็นครอบครัวไงคุณทีนี้คุณคิดว่าพี่ไผ่เขาจะยอมแล้วถ้าสมมุติว่าจะกลับมาเริ่มอ่ะอ๋อถ้าต่อให้สมมติว่าคู่เนี้ยเขาน็อตเองเขายอมเนาะยอมศึกษากันใหม่แต่ว่าไผ่อ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องไผ่อีกไงทีเนี้ยพี่ไม่ไผ่ก็ต้องยอมเพราะพี่ไผ่ก็ต้องเจอของตัวเองเข้าไปฉันรู้ว่าทีจะมีปัญหาอะไรเพราะชีง้างรอไว้แล้วอะไรอ่ะคืออะไรก็ที่ชีชีพี่ยูจะบอกว่ามีคนที่คอยช่วยเขาคือพี่ทิมแต่ว่าน็อตแบบห้ามปิดญาติปากไปซึ่งถ้าในอนาคตอะพี่ไผ่มีเรื่องอะอืน้องมก็ต้องโกรธพี่ยูอีกว่าทำไมนี่ไม่บอกเออไม่ลุงว่าน็อตอาจจะไปรู้เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะมางานแต่งแม่เต่าถ้าพี่ทีมจะเอาแม่คนนี้มางานแต่งนะมันจะต้องความแตกอ่ะเออว่าจริงน็อตอะมันเคยเจอหน้าคุณพี่เต่าไปแล้วไง อ่าจริงเพราะว่าพี่ลี่ไม่น่ามีประเด็นแล้วปะดูจบไม่รู้เนี่ยแต่ดูฉันแอบจบง่ายคือดูเออดูจบง่ายรู้อ่ะสึกว่ามันง่ายเกินน่ะแล้วไม่ลุงเหมือนคิดเหมือนเจ๊จุกอ่ะเขาเรียกอะไรนะพายุสงบอะไรนะลมสงบอ่ะเหมือนมันจะก่อเตัวลูกใออหญ่ๆมาอีกทีนึงอ่ะพี่ลี่ไม่น่าจะจบง่ายขนาดนี้ไม่งั้นมันไม่น่าจะเป็นลิสต์ไว้ที่หนึ่งป่ะแล้วก็ไม่น่าจะเอเป็นพี่ด้าไงอเออลุงว่าเขาไม่อะก็อาจจะแบบว่าปมนี้unexpected ใช่ไหมล่ะลุงถ้าฉันจบลุงอะแอง่ายบคิดว่าแบบนี้เดี๋ยวพี่ลี่อะจะต้องมาในงานแต่งฉันมายินดีให้กับรักเออที่สดใสคือร้องเพลงยายมาเอายายมาจากเธอแฟอ๋อเหรอ ร์ที่ผ่านมาร้องเลยอ่ะ ฉันว่าคุณเพื่อนของคุณป่ายนางต้องลายใช่ไหมใครพี่ไตพี่เติ้เติ้ลใช่ไหมลนางมีอาการนะยะไม่ไตเติ้ลน่ะลุงแอบคิดมันแปลว่าเขาชอกบเขาชอบไปเฉยๆไงไม่มันแปลกตรงที่เขาถามพี่พี่ทีมว่าอันนี้ทำเองหมดเลยเหรอเก่งปกนะครับติจะไม่ถามปะอืมเอคือดูอคือดูเจน t l e แปลกคือปกติแล้วอ่ะถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยเขาเป็นสถาปนิกอยู่แล้วทำไมเราต้องถามว่าอันนี้ทำเองหมดเลยเหรอเก่งนะๆนึกออกปะเหมืก็อนรู้อะไรมา คิดว่ามีทีมงานไงก็เลยถามก็หรอถ้าตอนนั้นพี่คือเหมือนรู้อะไรมาแล้วแบบว่าเอ้ยอันเนี้ยไม่จริงอ่ะปลอมมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเจ๊จุกดูอ่านใจเขาได้เนาะใช่แฟนพี่เติ้ลเหรอใช่โอเคงั้นพี่เอาพี่อมนะจบแยก อ้าว ก็คือฆ่าไปเลยใช้คำว่าลุงก็ข้ามว่ะลุงก็เลยคิดว่าไตเติ้ลน่ะน่าจะแบบแค่แอบชอบเพื่อนอ่ะเฉยๆอ่ะอ่าอะไรอย่างนี้เพื่อนสนิทคิดมากกว่าไม่ซื่อเออเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อเฉยๆอ่ะเราจะแต่คือพอบอกว่าเราจะไปให้ได้นะมันก็หรือว่านางรู้จักกับเจลลี่วะฮะหมายถึงว่าเอนางรู้จักกับเจอลลี่หรือเปล่าแล้วดันไปรู้ว่าเจลลี่อะคบกับยายทิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นงานลุงตุงนัน้องชาวเหรอยหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าเออก็เลยทำว่าให้เออว่าเจลลี่อาจจะรู้มาก่อนเนี่ยว่าแบบว่าจะบอกเลิกก็เลยเตรียมมาก่อนไม่ตกใจ
หรอมันจะแบบหมา ว่ายถึงอินว่าจะเป็นตุงนัวอน้องชาย่างนี้เลยเหรอยอะไรอย่างนี้เหมือนที่จุกว่าก็ได้นะใครจะไปรู้จุกป้าสรุปมาปุ๊บยาติโกกันอย่างเอนี้อย่างนี้เป็นใช่ไหมพี่น้องกันกับไตเติ้ลอย่างเงี้ย พี่ปอนทำอะไรอะมัดจุกหรือติดกิ๊บ ผมมันพันกันค่ะ แรค่อยงมาๆสางก คิดว่าพี่ปอนค่อยๆสางกำลังทำสวยเหมือนเพราะว่าหญิงไปมันก็มันยิงเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าตัวไตเติ้ลน่ะรู้ว่าทีมกับเจลลี่อ่ะอืมกิ๊กกักกันอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ตั้งไว้เป็นทฤษฎีก่อนอืมสมมุติมันคือเอาอย่างนี้คือจริงๆแล้วเราพยายามทำให้เรื่องมันสนุกขึ้นว่าถ้าสมมติอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้มันเอจะยังไงอนะอะไรอย่างเงี้ยเนอะใช่แบบใช่พยายามผูกโยงเขาอาจจะสนุกอยู่แล้วแหละแต่เราก็แบบคิดไปเรื่อยถ้าสมมติมันถูกเราก็จะสนุกเพิ่มขึ้นแค่นั้นแหละเราก็จะได้เยอะอีกนิดนึงเออไงถ้าชอบถูกเหยอะชอบเหเบายอะชอบคอเราก็เชิดอย่างนี้ได้ไงถ้าถูกถ่ายๆใช่ถูก ใช่เชิดแล้วก็ถูอันนี้ไปด้วยผักวิตาถูมินกเหมือนไปเหรอผักวิตามินมัน เข้าไปด้วยไปมันคืออะเครื่องไม่ต้องใช้เครื่องไปอะไรเอาอ่ะไม่นี่จริงๆผัไปกวิตามิต้องเอามาให้นเขาซิลุงนี่ ล ของอ๋อเหรอลุงอะไม่ต้องผักเขาวิตามินซิลผลักไปเลยค่ะ แรงมาก หูยลุงเป็นพี่ไม่ยอมหรอกนะ อืมค่ะเราจะไปสู้นางได้ไงเราไปจิ้มเกาหลีทุกเดือน อุ้ยแรงมากเลยอ่ะตายแล้วอันเนี้ยโดถูนปรับกแน่เราไม่ขายใช่ไหมเพื่อนค่ะไม่เราไม่สแกขายเพื่อนมเราไม่ขายเพื่อนเอค่ะออ๋อเหรออ๋อเหรออันนี้แหละขายโอเค เพื่อนเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าใครช อ๋ออบนี่เพิ่งเข้าซีนไหนเรื่องเหรอ เข้าซีนกันไหมว่าใครชอบซีนไหนอะไรยังไงกันไหมได้เอาไหมป้าชอบพี่โอมอุ้ยซีนค่ะหอืมายถึงมซีนก็ค่ะเคยพูดว่าชอบพี่โอมตอนที่อ๋อถ้าป้าเว้นวรรคอ๋อโอเคป้าอ๋อเว้นวรรคตอนไหนป้าเว้นพูดมาเลยถ้ายังมีจริงยังถ้าคิดจริงอย่างไรก็ต้องพูดมาได้เลยแต่ยังไม่ยอมคิดจริงแต่เขาชอบพี่โอมอย่างเดียวเราก็ไม่ยอมไปจะพูดจริงแล้วพูดออกมาสิว่าถ้าสมมติชอบจริงมันอยู่ตรงไหนอ้าว ป้าชอบพี่โอมตอนที่คืนตุ๊กตา อ๋อชอบตอนตุกตาคือเรารู้สึกว่าฉากนั้นมันแบบการที่คนคนหนึ่งอ่ะมันเป็นแสงสว่างให้อีกคนหนึ่งในวันที่มันโคตรแย่ของเขาอะไรเงี้ยอืมมันมันทำให้เราเชื่อได้ไงว่าตัวของพี่ยูอ่ะชอบน็อตจากฉากนั้นจริงอืมอืมๆคือในวันที่แม่แท้ๆขโมยตังค์เนาะแต่ก็ยังมีน็อตอะที่แบบยังดีกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เขาเชื่อใจก็เลยก็เลยชอบฉากนั้นแล้วก็พี่โอมเล่นน่ารักน้องน็อตเล่นน่ารักน้องปูนเล่นน่ารักด้วยอืมอืมก็ครับก็อีพีนี้เป็นคู่เนี้ยจะมีความน่ารักอืม เหมือนมันเป็นอีพีที่ไปเคลียร์คู่นี้ด้วยแหละก็เลยแบบเหมือนลุงจะมีชูแล้วโรงซีนในใจอะไรนะเหมือนลุงจะมีแล้วซีนในใจ ลุงชอบซิงขยอ่า ำ อย่างขไรวะยำตุ๊กตา พยายามตุ๊กตาตอนหลังบีบไว้ ไม่ลุงชอบซีนถูไอ้นี่ โอ้ยแรงมาก ลุงชอบผักวิตามินเหรอได้ลุงชอบซีนผักวิตามินอย่างที่ลุงบอกอะนางเล่นกันแล้วเหมือนเหมือนเหมือนจุกมาร์กมาร์คจูเออ่ะอเหมือนจูมาร์กจริงๆอ่ะมันเล่นกันแล้วมันเล่นกันออกมาเหมือนเล่นอือ่ะมเหมือนนางเล่นกันเอง2 คนนะไม่เล่นใช่ไปแล้วมันมีชีวิตใช่ไหมเมันไลฟ์ลี่อออย่างเงี้ยอือ่า แล้วลุงมชอบฉากนี้ไหมคะถ้าหึงก็เข้าไปในห้อง อ้าชอบยแล้วหึงทันทีถ้าไม่หึถ้าหึงแล้วงอะจะให้ได้รางวัรางวัลลเอเอถ้าหึงจะอให้รางวัลหึงทันทีเลยแล้วเพราะรู้ว่ารางวัลคืออะไรแรตอนแรกจะงมากคิดว่านางจะถูกดุอีกแล้วเพราะรอบก่อนนางถูกลากไปดุแล้วทีนึงเออใช่อ๋อไม่อ่ะแล้วลากมาให้จุกกี้ล่ะรางวัลจุกกี้ล่ะชอบซีนไหนอือืมมอีพีดูปากนี้หรอ น้ อีพีนี้เอาจริงๆมันด้วยความที่เวลาดูอ่ะจะชอบที่ปูนชอบฉากปูนที่แบบมีความเครียดอ่ะอืมปกติแต่นางเครียดแล้วตัวละคนางเครียดรของน่ารักนะน็อตอ่ะอืมตัวละครของน็อตมันจะแบบไลฟ์ลี่หนูอะแล้วก็จะแบบงางเงึกงักเหมือนเป็นเด็กอ่ะแต่คราวอืเนี้ยมพอนางแบบมีอะไรในใจแล้วนางเฮ้ยนางเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอ่ะ แล้วแล้วตัวของปูนอ่ะก็เล่นได้โอเคแล้วน่ารักนางลังเลอืมถูกไหมล่ะว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันมีเอความอย่างนั้นอนะมันมีความอย่างนั้นสับสนอยู่ในตัวคือตอนคำตอบที่มาปมันชัดรึกษาอืมเห็นปะตอนที่มาปรึกษากับใครลุยนะชื่ออะไรนะหลุยอะจำชื่อตัวละครไม่ได้เปรียวหรือเอ้ยนางมีเพียวความแบบอืมเพียวนางมีความแบบเออไม่เคยเจออ่ะแล้วต้องทำยังไงอืมอ่ะ
ซึ่งตัวเราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะอืม ก็เลยอยากรู้เนี่ยสมมติถามเลยว่า ถ้าแต่ละคนเป็นนอตเจอพี่ยูมาทำอย่างนี้ให้เอาตังค์มาคืน เอาพาไปจดทะเบียนหย่าเป็นลุงแล้วเอาตังค์มาคืนกูก็เอาเข้าบัญชี ก็ คื เอามาคื อน อ่ะ ถ้า ส่วนตัว ถ้า ป้า เป็น มอง นอต ว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นอตนางชัดแหละว่านางยังชอบพี่ยูอยู่ติดอยู่เรื่องเดียวคือความไว้ใจ ใช่ อืม คือความ ถ้า รัก เป็น มัน ลุ ยัง ง อยู่ คือถ้าเป็นลุงก็ยังนะ ก็ค ต่อง เหมื ให้ อน ใน นอ ใจ ตแหละ ต่อให้ใจ อื ยัง ม ชอบก็เถอะ แต่ ก็ พอ แอบ รู้ เจ็ ว่า บอยู่ ก็ มั ยั น ง มี เจ็บ มัน อยู่ มัน ใช่ ความเจ็บมันความเจ็บความไว้ใจมันให้กลับไปเชื่อใจเหมือนเดิม ในเร็วๆนี้มันคงเป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็น่าจะออกมาเป็นท่าเดียวกับนอตนี่แหละ ก็คือคง หมาย ยัง ถึง กลับ ท่า ไป ที่แบบว่าเอน กำ ตั ตุ๊ ว ก ลงไป ตา บนที่น ไม่ อน ใช่ ก็ คือ ท่าเอนตัวลงไปบนที่นอนอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ก็หมายถึงว่า คงออกมาในลักษณะเดียวกับนอตก็คื โอ้ อ แต่เป็นชั้นท่าเดียวกันนั่นแหละ ฉันโอเค ฉันโอเค ก็คือก ระโด ยั ด ง คือกระ ยัง โด ไม่ ด ไว้ เกาะ ใจ เอวอย่างนี้ หมับ ก็ เขา คือ ให้ ก็คือยังไม่ไว้ใจแต่ถามว่ายังอยากมีคนนี้ในชีวิตอยู่ไหมยังรู้สึกว่าวันหนึ่งมันจะกลับไปได้ไหมก็คงไม่อย่างนั้น อืม อืม และพี่ยูเขาก็ หรอ แสดงออกชัดเจน แต่ว่าคือพอมันแสดงออกชัดเจนอะถ้าเราเป็นนอตเราก็คงจะแอบคิดในใจแหละว่า มัน ละค เรื่อง ร จริ เป ง ล่าวะ หรือว่าละคร มันจริงหรือเป ใช่ ล่าอะไรเงี้ย ถูก หรอก ำลัง คือ ปั่น จะให้ กูอี กลั ก บ ร ไป อบหนึ่งไหม ไม่จะให้กลับไปเชื่อใจเลยไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะ คือ ค มัน น ก็ โด ต้อง นหล มี อ แบบ กอ่ะ อืม มีความเผื่อใจไว้ครึ่งหนึ่งว่า เอ๊ะ เรื่องเนี้ยที่เขามาพูด มา กับ พู เรา ด เนี่ยคือเขากำลังปั่นเราอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ถู อื ก ม เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นฉันนะด้วยความที่เราไม่เคยเจอก็ได้แต่จินตนาการเนี่ยว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเป็นปึ้งฉันคงตัวฉันเองฉันคงจะให้อภัย ฉันก็จิน แต่ ต ก็ นาการ เรา ค่ะ มา เพ เริ่ ราะ ม ฉัน ใหม่ ก็ยัง เนาะ ไม่เคยมีใครมาหลอก เมื่อทุกคนจินตนาการหมดเลยค่ะเจ๊จุก โอ้ยลุงให้พูดใหม่ลุงเป็นมิสสอนอนะ อุ้ย ก็ นั่น ไม่ มัน ให้ คน อ ละหล ภัย อ ไง กนั่นมันคน ถ้า ละหล ฉันให้ อ อก ภัยฉันจะไปขึ้นสอนอ โอ้ ไม่ได้ หลอ พ ก อ ค ลุ น ง ละ จะ ห เพ ล ราะ อ ฉะ ก นั้นลุงจะใช้คำว่าจินตนาการไม่ได้ คนละหลอกนะ คนละหลอกอันนั้นคนละหลอกเอาใหม่ อันนั้นมันหลอกลวงไม่ใช่หลอกให้รัก เอ ใจ อ เย็น ถูก ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นเราพอเขามาเคลียร์ทุกอย่างให้เราแบบ ก็ได้วะอะไรอย่างนี้ เจ๊จุกมั่นใจได้ไงว่าเขาเคลียร์จริง ใช่ คือ ไม่รู้ไงคือเหมือนแบบเราได้ทุกอย่างมันเหมือน คื เดิ อ ม ที่ แล้ ลุ ว ง เราเซ็ต ที่ลุง ซี พู โร่ ดอะ เหมือน คือ เดิ ณ ม ตอนเนี้ยไม่มีทาง ไม่มีทางที่จะกลับไปเชื่อใจเหมือนเดิม เพราะว่านอตนางก็พูดอยู่ว่าสินสมรสเป็น1,000 ล้านนะ อืม มันมีแผล อื แต่จุก ม กี้ก็เป็นประเภทนี้ไง คือต่อให้เนี่ย วันเนี้ยคือนางไปหย่ากันแล้ว โดยไม่เรียกร้องอะไรถูกไหม อืม แล้วต่อลุงก็ยังไม่เชื่อใจเหมือนเดิมได้อยู่ อื ดี ม ยัง คือ ไม่ มัน เชื่ ต้อง อ อยู่ที่ เล ว่า วันเนี้ยเราเป็นใครเราเป็นนอตหรือเป็นตัวป้าถ้าเป็นตัวป้าเนี่ย ป้าอาจจะกลับไปเชื่อใจเร็ว เพราะว่าไม่มีอะไรให้ ไม่มีอะไร เขา เสี ต่อ ย อื ไม่มีทรัพย์สินอะไรอย่างงี้ ไม่มีอะไรจะเสียมี ไม่ แต่ มีทรัพย์สิน เรา อะไร จะ ให้ ได้ บอกถูก อะ ไหม ไรอย่างเงี้ยเนาะอ๋อโอเค แรง มีแต่ มาก เราที่แบบตัวยอดเด้อ เออเออ เขา เอ บอก อ แรงเกิน อืม ก็ ไป ประ ที่ มาณ พี่ป นี้ อน พี่เหรอ พี่ชอบ ใช่ ซีน พี่ชอบซีน พี่ยูพาไปบ้านไปห้องจริงแล้วนั่งพื้น อืม คือวันเอาอย่างนี้ก่อน พี่โอมเนี่ย ผลงานที่เขาก็เล่นทำมาเนี่ย พี่ก็ดูมาเนาะรู้สึกว่าพัฒนาการดีมาก ถ้าเทียบกับโทษเรื่องนี้นะกับ อืม ได้ายแดง อืม อันนี้เราพูดเลยว่าได้ายแดงอ่ะมันคือคนละเวกับคนโอ้โหคนละเรื่องแบบคนละเรื่องจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันดูเล่นแล้วดูแบบโอ้โหเป็นคนแบบไอ้เฮียกูไม่รู้จะขอโทษเขายังไงอ่ะดูแล้วแบบ ไม่รู้จะไม่ใช่แค่จนเงินธรรมดานะอันนี้มันจนตรอกอ่ะ มันเหมือนกับว่าไม่รู้จะทำยังไงที่จะได้หัวใจคนนี้กลับมาอะไรเงี้ย คือในบทอ่ะมันทำให้รู้แหละว่าแบบน็อตแต่มันคือมันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นดับเบิลเลเยอร์กันเนาะระหว่างน็อตที่สูญเสียความเชื่อใจเนาะกับยูอ่ะคือจริงๆเพิ่งจะได้คนที่เขาสามารถเชื่อใจได้มาเนกออกปะมันเป็นเรื่องที่มันซ้อนกันแล้วก็มันเบรกกันในระหว่างเหมือนกันอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าในบทอ่ะมันบอกอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ที่มันสามารถแบบเอ็กเพรสออกมาได้ขนาดเนี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบมันจนจังเลยอ่ะมันไม่ได้จนด้วยเงินทองนะมันคือมันจนด้วยจนตรอกอ่ะมันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอ่ะ
เอาความจริงมาคุยแล้วคือถ้าสมมติว่ามันเป็น point of view ของตัวละครจริงๆโดยที่มันไม่ใช่แบบว่าเป็น point of view ของซีรีส์แล้วเอามาหลอกนึกออกปะถ้าสแกมในสแกมจะทุบนะนึกออกปะ คือยังเอาตัวเอาเป็นแบบแพลวิวของตัวละครอย่างเงี้ยมาเล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยโดยที่เราอ่ะจะเข้าใจหมายถึงว่าเราจะเห็นใจตัวละครอย่างพี่ยูมากขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าเขาโทรไปปรึกษาพี่ทีมมาแล้วนะว่าเนี่ยเขาจะทำเรื่องราวเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเอ่อนอนไม่รู้นึกออกไหมนอนกำลังจะรู้แต่ว่า นอนแบบฮึไว้ก่อนอย่างงี้ถูกปะล่ะแต่คือพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีดับเบิลเลเยอร์ให้หน้าคือบทตรงเนี้ยมันมีดับเบิลเลเยอร์ให้รู้สึกว่าเอ้ยมันดูมีอะไรแล้วก็วิธีการเล่นของพี่โอมเองอ่ะพี่รู้สึกว่าโอ้โหมันดีขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ในสภาวะที่จุกถามอะว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราจะทำยังไงวะอะไรเงี้ยมันมีบางอย่างที่มันย้อนกลับมาหาเราไงว่าแบบว่าเอ้ยถ้ามันจนตรอกขนาดเนี้ย ถ้าเป็นเราจะทำยังไงวะอ่ะมันคือตัวละครตัวเนี้ยมันสามารถแบบรีมายให้เรารู้สึกแบบนั้นได้อ่ะมันสามารถสร้างคำถามเรื่องราวเหล่านี้ให้เราได้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าว่ะซีนนี้มันดีว่ะมันดูพอมันมีมันมีอะไรให้คิดต่อเนื่องดีเนอะอะไรเงี้ยแล้วก็มันส่งผลถึงเราที่เป็นคนดูอะไรเงี้ยอืมประมาณหนึ่งน่าอืรักดีแล้วมเขาเล่นกันแบบพี่ว่าเขาเล่นกันไม่โดดกัน เล่นที่แบบว่าเข้าคู่เนาะอารมณ์คู่นี้เนาะมันเออน่ารักนะคุณแบบไม่อันนี้ไม่เกินอันนี้ไม่ล้นอะไรอย่างเงี้ยเล่นมันปรับมาพอดีอะไรเงี้ยโอมก็เล่นไม่ได้ดูเป็นผู้ใหญ่มากเพราะถ้าเล่นดูแล้วเป็นผู้ใหญ่มากก็จะใกล้เคียงพี่เต๋าไปนึกออกไหมมันมีความเพราะว่าด้วยความเออันนี้อต้องยอมเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าด้วยบอดี้อ่ะเขาพี่โอมอืมเขาตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วสีใช่ผิวว่าเขาเป็นสีแทนเพราะฉะนั้นมันจะดูมีเอจจี้มากกว่าปกติ ถ้าอืมเทียบกับเวลาไปยืนกับผู้หญิงตัวเล็กกันนะมันก็จะกลายมาเป็นว่าต่อให้พี่เต๋ามีอายุสูงกว่าก็จริงแต่ว่าพอไปยืนแบบเนี้ยปุ๊บอะตัวละครตัวเนี้ยมันจะดูมีอายุอืมประอืมมาณนั้นไงแต่ว่าพอมันเล่นออกมาประมาณนี้มีความงุ้ยมีความอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกมันเล่นแล้วดูแบบไม่ไม่ถ่อมอายุลงเกินไปเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็กำลังพอดีกำลังพอดีอืประมาณหนึงมแต่มันไส้จูอ่ะตรงๆไหนจูเล่นๆพี่ปอนานๆมาทีอยากให้พูดมันถึงไส้ยังไงจูมาร์กนิดหนึ่งมันไส้จูยังไงมันมันไส้จูยังไงมันไส้จูคือมันมีความแพรวๆเนกอะปะคือจูมันเล่นมันมีแองเกิลอะไรที่มันมีความตีความของจูเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีการเล่นของจูเองที่เวลาเล่นแล้วมันเหมือนแบบมันไปทั้งตัวเนกอะปะแล้วมันไม่ไปทั้งตัวอย่างเดียวมันคือแววตามันไปด้วยคือมันสร้างความเชื่อให้ตัวเองก่อนนะนึกอืมออกปะมันเป็นคนที่สร้างความเชื่อให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยเล่นออกมาอะไรเงี้ยพอมันเล่นออกมาด้วยความเชื่อแบบนั้นนะมันก็เลยดูลื่นไหลสมูทอืมเพราะอย่างฉากแบบอย่างฉากที่อ้นชอบดูแบบว่าอุ้ยบนเตียงอีเครื่องผักวิตามินมันดูอย่างนั้นจังเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันคือนิสัยคือเรามักจะเห็นจูในมุมแบบนี้แต่พอมันเป็นเข้ากับตัวละครที่มันเป็นแบบนี้ด้วยแบบกระลิ้มกระเหลี่ยอยู่แล้วแล้วมันเป็นตัวละครที่ตอนเนี้ยมันอยู่ในสภาวะของการตระหนักรู้ตัวละครตัวเองจริงๆแล้วว่าเฮ้ยนี่ชอบจริงๆนี่หว่า นึกออกไหมมันก็เลยกลายมาเป็นแบบเฮ้ยมันใส่เต็มแล้วมันไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยมันเททุกอย่างทิ้งหมดแล้วมันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับคนนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมเออแล้วมันวิธีการเล่นมันทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบมันกำลังเคลียร์ตัวเองนะพี่เอรี่ใดๆหมอนทองใดๆทุกอย่างทุกคนใดจันหอมค่ะๆอ๋อจันหอมเขาไม่ได้หมอนทอง อ๋อละ อันนี้แสดงว่าหิว ไม่ค่ะคือคือเออพอพอมาเป็นอย่างป่ะเงี้ยพี่ปอเรารู้สึกว่าพอตัวละครของพี่ทีมกำลังเคลียร์ตัวเองไปทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะมีมายสโตนในการเคลียร์อืมมันทำให้เราลุ้นว่ามันจะทันไหมเนี่ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ทันหรอกมันต้องโป๊ะก่อนที่จะเคลียร์ครบอ่ะอืมมันก็แอบยังไงเอาใจแต่ยังไงช่วยกันเนาะฉันก็ยังสงสารไปอยู่ดีอืสงสารม ยังไงอูไปก็สงนั่นยังสารไงน่าสงสารมหาจริงศาลมากอะไรอย่างเงี้ยใช่คือถ้าเทียบเลเวลในการง้อคืนโอ้โหไปยากมากนะถ้าอืมเทียบกัจริงนนะคืออย่างที่เราพูดกันมาเนาะว่าของนอตอ่ะอืมมันเริ่มต้นจากนอตเป็นคนไปขอเขาแต่งงานเองด้วอืยแล้วก็ทามงนู้นนะเขาแค่ไหลไปตามน้ำเขาหลอกไปตามน้ำเขาแต่ไอตัว เขาย่มเชือกค่ะ
ไม่แต่หมายถึงว่าขย่มเชือกแต่มันก็ไม่ได้สำเร็จอะไรไงถ้าน็อตไม่มาตามหาเขาเองอืเพื่อไปมขอเขาแต่งงานเอาเงินไปให้เขาพาเขาไปจดทะเบียนอย่างเงี้ยคืออืมใส่พานถวายเขาอะแต่อันเนี้ยคือไปมันใช้เวลาไงตั้งกี่ปีอะอืมในการรักษาความไว้วางใจอันนี้พิสูจน์อืความไว้ใจมอันนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมาโอ้โหพังทลายแน่ๆไปอะแล้วตัวละครมันเล่าว่าไม่เคยมีใครที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้มาก่อนอืม แล้วมันเขาทิ้งกระโจทุกอย่างนไปทั้งตัวแล้วอะอืม แล้วเขาใช่แล้วเขายอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่มันอมันต้องมันความฝันมันต้องดูด้วยแหละว่าของเราสองเขาเป็นเพคนชรเบ็ดยอดอย่างที่ป้าบอกนะเขาเป็นคนระดับนี้แล้วว่าแล้วอันเนี้ยเวลาเสียหายมันไม่เสียหายเรื่องส่วนตัวอย่างเดียวนะเวลาเรื่องราวเหล่านี้มันเสีย reputation หายมันเป็น reputation ที่มันแบบ collapse อะพี่รู้สึกว่ามันแบบ มันยากที่จะที่อืมคือแล้วมันจะต้องมีเงื่อนไขที่ดีพอด้วยนะที่ตัวละครอย่างทีมเนี่ยจะสามารถง้อไปคืนดีได้อะ จริงอืมอืมมันจะต้องมีแบบเงื่อนไขที่ดีมากพอไม่ใช่บอกว่าฉันรักจริงฉันรักจริงอ่ะเพราะว่าแล้วก็ยอมเลยอะไรอย่างดูถูกไหมงี้เนาะเพราะว่าการงัดง้างของพี่ยูในเลเวลเนี้ยเราว่ามันพอเหมาะเพราะว่ามันเอาเงินมาคืนมันทุกอย่างแล้วมันเคลียร์มันจบตรงนี้แล้วนึกออกปะอืคือพี่ว่าอันเนี้ยมมันโอเคมันสามารถทำให้นอตสามารถวางแล้วก็ถ้าจะเริ่มใหม่ไม่แปลก อืมแต่คนนั้นน่ะอันนั้นเวลนั้นน่ะมันยิ่งกว่านะถ้าพูดเรื่องคนใช่นี้คนนี้พันล้านนะคนนู้นคือหมื่นล้านแสนล้านน่ะนึกออกป่ะจริงเพราะฉะนั้นมันจะต้องแบบ value ในการที่จะต้องมีเหตุผลมางัดงางที่จะทำให้ความรู้สึกของไปกลับมาเหมือนเดิมได้อะหรืออืว่ากลับมามเริ่มต้นใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยมันจะต้องสุดๆนะมันจะต้องมากกว่านี้มันจะต้องไม่ใช่เหตุผลเดียวกับพี่เอรี่ที่มาแล้วบอกว่าพี่รู้อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยมันอันเนี้ยพี่ว่าไม่น่าใช่อืม อืมพี่เอลลี่ยังฟังดูเข้าใจได้นะเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วบางคนอันนี้แบบพี่พูดตามตรงนะอย่างเพื่อนพี่ที่เป็นบอกว่าหลงโฮสอย่างเงี้ยคือหลงโฮสหลงแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บอะถามว่าจะต้องเอามาเป็นแบบอะไรอย่างนี้ไหมมันแบบไม่นะมันเข้าใจว่าอันนี้คือโฮสก็คือโฮสไงเออมันก็คือไปอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบอืม เด็กเช่าอ่ะอะไรอย่างประใช่มาณอย่างอะไรนั้นนะเนาะอย่างเงี้ยคืออืมทำมันคือแบบเข้าใจได้อ่ะคือฉันอาจจะไม่ใช่คนเดียวอ่ะตอนนี้ฉันยังมีตังค์แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันไม่มีตังค์ล่ะถูกไหมมันก็อาจจะเป็นแบบความรู้สึกแบบถามว่าพี่เอลลี่เหตุผลมาประมาณนี้สามารถเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้แต่น้ำหนักมากพอไหมสำหรับเราคนดูอย่างเงี้ยเราคาดหวังไงมันอืก็เลยยังดูมเบาอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติมันเป็นไปได้ไหมจริงๆเป็นไปได้เพราะเอาเข้าจริงแล้วมันแบบมันเทให้พูกันดอีกทีง่ายเพื่อนหรืออะไรคะๆอะไรนะฮะเพื่อนให้ค่ะ พูดอีกทีว่าเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ไหมเคยเอาเงินลงอื่นเลยค่ะอ่ะแล้วคราวนี้มักจิล่ะจีรันของเราคือสวย ถ้าบอกว่าพี่โอมคือแบบว่ามาไกลนะบักจิมาไกลมากนะ มากเนอะมักจิมาไกลมากเพราะว่าอันนี้คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะสองคนเนี้ยเหมือนกันอย่างหนึ่งนะมาร์จิกับพี่โอมเนี่ยคือเป็นแบบว่าซูเปอร์อินโทรเวิร์ อืมเป็นรุ่นแบบซูเปอร์อินโทรเวิร์คือเป็นแบบคือถ้าสมมติว่าแบบถ้าเป็นไปได้อะเขาก็นั่งอยู่ในกองก็ได้โดยที่แบบไม่ต้องคุยกับใครก็ได้เขาทำได้เขาอยู่ได้เขาอยู่ได้จริงๆแล้วถึงเวลาปุ๊บเขาออกมาทำงานเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูมาร์จิกับการเล่นกับจูดิการปล่อยแบบปล่อยงูยปล่อยจุ๊บปล่อยแบบสีหน้าแบบนั้นการนั่งโพสบนเก้าอี้ตอนสัมภาษณ์เรื่องน้ำหอมกันนั่นนี่มันดูแบบเฮ้ยการนอนตรงโซฟาตรงนั้นนี่จิรันคนเดิมเหรอ เนอหลอดไฟะขาใช่ไหมดพี่ปอนเฮ้ยมันคือแบบดูคนละคนมากอะไรอย่างเงี้ยนอนโซฟาแล้วแปะแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเฮ้ยทำไมมาไกลขนาดนี้อ่ะคือมันมาไกลมากนะคืออันนี้อย่างหนึ่งนะคือถ้าสมมติว่าอันนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะว่าถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามาร์จิต้องเริ่มเข้าใจความสำคัญของการแสดงเริ่มเข้าถึงศาสตร์และสิ่งของการแสดงจริงๆไม่งั้นไม่น่าจะปล่อยมาขนาดนี้นึกออกปะอืมไม่ปล่อยตัวปล่อยใจมาขนาดเนี้ยคืออันนี้คือแบบให้ทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครนั้นก็ไปอืมนึกออกจริงปะมันดูแล้วรู้สึกแบบโหมันไม่ใช่มันไม่แล้วที่สำคัญที่สุดพี่เชื่อว่า มาร์ครู้สึกดีหมายถึงว่าคือไว้ใจคู่ด้วยแหละเออเออเออไว้ไว้ใจใจคู่อย่างจูจูด้วยแหละคือพอมีความไว้ใจปุ๊บอะมันมีพอมีคู่อย่างจูปุ๊บอะมันจะทำให้การปล่อย
ความรู้สึกไปตามการแสดงอย่างเงี้ยมันมี power มากขึ้น เพราะว่าคู่มันสามารถแบบมา enhance กันให้แบบขยายพลังกันมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่รู้สึกประมาณนั้นนะคือถ้าสมมติว่าในบางทีบางเรื่องบางราวมันอาจจะยังแบบไม่เป็นจังหวะเดียวกันน่ะแต่พอดีมาเจอมาร์กอะมาร์กกับจูมาเจอกันปุ๊บเลยแล้วมันเป็นแบบจังหวะเดียวกันพอดีอะไรเงี้ยแล้วนอกเหนือจากจังหวะของการแสดงแล้วพี่เชื่อว่าจังหวะชีวิตของทั้งคู่ด้วย อืมอืมมันเลยเสริมให้ไปหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นผลงานหรือว่านอกจอนึกออกไหมเนี่ยอย่างตอนผลงานอย่างเงี้ยมันก็ดูน่ารักแล้วนะแต่พอไปนอกจอก็ดูน่ารักนึกออกปะอืมแล้วมันเป็นการน่ารักแบบไม่น่าเชื่อว่ามาร์คจิรันจะมาแบบเนี้ยขนาดนี้อืมเราน่าจะเห็นแบบฟิลแบบยืนนิ่งๆยิ้มๆแห่ๆแล้วแบบครับอะไรเงี้ยครับเอาตครับรงๆนะแม้กระทั่งพวกเราเองที่ไปสัมภาษณ์มาร์คสี่มาแล้วเนี่ยยังรู้สึกได้เลยว่าเรื่องเนี้ยมาไกลมาก อืมไกลมากว่ากตอนพาร์ทที่เราไปสัมภาษณ์มาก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 ๆดู energy ล้นมากดูแบบมีฟีลแบบว่าอยากเป็นตัวละครเนี้ยอยากอืทำให้มันดีมอ่ะอยากแบบทำให้ได้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกแบบมันเหมือนมีมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าตัวละครนี้มันดูคมขึ้นอืมันดูมีมอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอืมดีนะคือเราเนาะในที่สุดเราก็ได้เห็นเรื่องราวแบบนี้อะจากมาร์คเพราะมาร์คอยู่ในวงการนานแล้วนะ อืถูมกดังถูกมานานมากแล้วนะดังมาจากนอกวงการมาจนกระทั่งมาเป็นแบบในวใช่งการอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเรื่องราวแบบนี้ที่มันโอ้โหช่วงเวลาสั้นมากนะจากที่เราสัมภาษณ์เราไปดูคลิปสัมภาษณ์ดิอืมกับอันเนี้ยมันสั้นมากไกลมากแต่ว่าโอ้โหแบบเอเนอร์จีมันโอ้มันคนละใช่เรื่องเลยเนาะเหมือน เหมือนเขามาเจอจู้แล้วเขาเบลนเข้าหากันอะใช่ใช่แล้คนวทุกอย่างหนึ่งก็เอา เขา energy หาของตรงกลาจู้งเจอที่เยเนาะอะๆมาเอเขาหาตรงกลางอเจอแล้วเขาใช่ ก็น่าจะเปิดใจให้จูจูแบบได้เต็มเขาร้อยอ่ะก็แต่ว่ามันก็ดูมีความสมมาตรนะเพราะในขณะเดียวกันจู้ก็ดูโตขึ้นดูมีสติมากขึ้นดูมีเนอะ สัมปชัญญะละกันในการบอกว่าอ่ะเกิดจะเป็นเครื่องช็อต GMM ก็กลายมาเบาหน่อยหลังจะอยู่แบบหลังอยู่กับจีรันก็จะอ่ะเบาหน่อยอย่างเงี้ยเรียกว่าอืเพราะจะเอา ม เนาะ energy บางส่วนไปแบบไปบูสต์อัพให้แบบจีรันเขาแบบยิ้มแย้มอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ลูกสอบตก ก็นี่แหละเพราะมันได้พ่อแสบนะมันได้น่าพ่อรักอ่ะได้ครอบคได้รัวนี้น่ารักอืมากเลยม น่ารักน่ารักพี่รันเนี่ยเห็นไหมพี่รันเคดูยสัมภาษณ์ว่าผมซีเรียสนะครับในเรื่องสอบตกเนี่ยแต่แดดเขาไม่ให้ทายลูกอะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ไอ้อย่างเงี้ยเห็นไหมคือมันดูแล้วเห็นไหมดูแล้วรู้สึกแบบว่าเนอะถ้าเป็นจีรันเมื่อก่อนจะมาแบบนี้ปะล่ะเนาะไม่มีทาอยู่งเงียบเนี่ยเงียบไม่มียิ้มยิ้มเฉทางยเฉยเชื่ครับอเถอะผมน่ารักครับอะไรอย่างเงี้ยแม็กจริงซิมัมอ่ะจริงจริอืงอันนี้เห็นด้วยเลยมเห็นถึงพัฒนาการของมันใช่แล้วพอมันชัดเจนมากพอมันเป็นแบบนั้นนอกจอแล้วมันเอามาใส่แบบเนี้ยในจออ่ะมันพลังมันมาอืพลังมของตัวละครมันมาพลังตัวละครตัวนี้ไม่แฟบเลยนะ อืมอืมมันดูเฟียสแบบเฟียสก็คือเฟียสมันดูอะมีอะไรมันดูตลอดเวลามีอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเอาน้ำหนักของมาร์คจิรันเมื่อก่อนเอาแค่น้ำหนักนะน้ำหนักและวิธีการแสดงของมาร์คจิรันเมื่อก่อนมาเทียบกับตัวละครไผ่อะโอ้โหคราวเนี้ยข่าวเป็นหน้ากระดาษเลยแบนแน่นอนนึกออกปะอืมอันนี้มันดูแล้วแบบมันดูมีมิติมากขึ้นมันดูมีแบบแล้วมันทำยิ่งพอมันมีมิติมากขึ้นมันจะทำให้เราอะใกล้ชิดกับตัวละครมากขึ้น แล้วเราเองยังสงสารไปล่วงหน้าเลย จริงอืม คิดดูแล้วกันว่าเล่นน้องเล่นดีขนาดไหน ถ้าน้องเล่นไม่ดีตัวละครนี้เป็นไง อืมน่าสงสารเนอะอย่างนี้แค่นั้นนึกออกปะเอออันนี้คือเรากลายเป็นว่าแล้วฉันยังไงอยากให้จบแล้วยังไงแบบแบดเอนดิ้งอ่ะเออไปเลยเลวเอกว่าลูกกูอนักไปเถอะอะไรอย่างเเงี้ยอออย่างเงี้เฉลยยแล้วก็แยกทางกันไปเลอืยอะไรอย่างมเอเงี้ย อ โดนทุบแน่เออเนี่ยแหละก็ความรู้สึกของพี่ก็ประมาณนี้งั้นเนาะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วกันเนาะเนาเนาะะรอดูทุกรอคนคิดดูเห็นอย่างว่า ไร EP หน้าน่าจะเป็นงานแต่งแล้วป่ะเราแอบเห็ใชนแวบๆอยู่่ ชุดไหว้ฟ้าดินเลิศเออเห็นชุดไว้ฟ้าดินแล้วก็แอบแบบถ้าถ้าในมิติของการแสดงถ้าสีแดงเขาเอามาเล่นนะอืมโอ้โหแล้ว EP7นะ EP อาถรรพ์นะเซเออเว่นนะอีพีใช่เจ็ดนึกออกแล้วอาจมาแล้วสีแดจะเป็นแบบงด้วยว่าความแตกใน EP หน้านี้แหละก็ไม่แน่นี่ไงอะไรแล้วอย่างนั้นคราวนี้ก็แบบว่าสมมุติว่าความแตกปุ๊บเรื่องราวมาแตกอีกที EP8วิธีการแก้ไข EP9ทำให้รู้สึกเข้าใจ EP10ไหนว่ายังไงนะ EP11แล้วก็ลงท้าย EP12อะไรอย่างเงี้ยอืประมาณมประมาณ
วางไทม์ไลน์ไว้ให้ครบ ว่างแล้วจบหวังมาโอเค ของพวกเราก็ประมาณนี้แต่ของทุกคนเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าอย่าลืมสแกนนะครับสแกนได้สแกนได้นะจ๊ะเรื่องอย่างอื่นไม่รู้หร แล้ อ ว ก ก็ แต่เรื่องในสแกนได้เลย คอมเมนต์ได้ด้วย ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับทุก พูด คน คุ อันนี้ ย ก็เป็นหนึ่งในการสนับสนุนพวกเราเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่การสแกนอย่างเดียวเนาะการพูดกันคุยกับพวกเราในทุกช่องทางแล้วแบบอย่าลืมแท็กชื่อพวกเราไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็เธออย่าลืมมาเมาส์ในใต้คลิปเนี่ยจ๊ะโอเค วันนี้พวกเรา4 คนคงต้องลากันแล้วนะจ๊ะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดีครับ บ บาย บาย